น่ารักมากเมื่อแพรว่าน้องชูใจบังเอิญเจอกันกลางห้างดังไม่พลาดพากันเต้นหลักติดใจเลนตรงนั้นเลยเรียกว่ากำลังเป็นเพลงฮิตติดหูแถมคนก็ยังพากันมาเต้นคอบเวอร์กันทั้งประเทศเลยสำหรับเพลงแนวป๊อปวัยรุ่นสนุกสนานอย่างเพลงรักติดใจเลนเพลงประกอบละครรักฉุดใจในฉุกเฉินที่ร้องโดยนักแสดงสาวหน้าใสแพรวานิชาพัฒน์และหนุ่มไอซ์พาริสล่าสุดทางด้านสาวแพรวานั้นก็ได้เจอกับซุปตาตัวน้อยที่ใครๆก็ต่างหลงรักอย่างน้องชูใจณอ่อนลูกสาวสุดรักของกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่และเบลยุภาพรได้บังเอิญดันมาเจอกันที่ห้างสรรพสินค้างานนี้ทั้งคู่เลยพากันเต้นเพลงหลักติดใจเลนกลางห้างกันไปเลยน่ารักทั้งคู่เลยเราไปชมภาพความน่ารักของทั้งคู่กันเลยค่ะ